บนโซเชียลแชร์ว่าอันตรายนะสมัยนี้ใครกินส้มแบบชอบแกะกินทั้งกลีบระวังเจอแบบในคลิปนี้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับหนอนในส้มแบบคลิปนี้เกิดขึ้นได้จริงไหมครับเป็นจริงได้หนอนที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือแมลงวันผลไม้ในระยะที่เป็นตัวหนอนซึ่งปกติเขาจะอยู่ประมาณสักสัปดาห์นึงหลังจากนั้นผลไม้ก็จะสุกแล้วก็ร่วงหล่นเขาก็จะเป็นดักแด้ลงไปอยู่ในดินประมาณอีกสัก10 วันแล้วเขาถึงจะเป็นแมลงวันกลับมาอีกรอบหนึ่งเป็นเรื่องปกติที่จะพบได้แล้วหนอนมันเข้าไปได้ยังไงครับแมลงวันผลไม้เนาะเขาก็จะมีอวัยวะวางไข่ซึ่งเป็นก้นแหลมๆแทงเข้าไปทะลุเปลือกเสร็จแล้วก็ไปวางไข่ไว้ในกลีบส้มพอมันเป็นตัวเสร็จมันก็อยู่ด้านในโดยที่เรามองไม่เห็นมันก็กินเนื้อข้างในไปเรื่อยๆในคลิปนี้ต้นทางเผยแพร่กันในต่างประเทศนะครับแต่ว่าส้มในไทยจะมีโอกาสเจอแบบนี้ได้ไหมครับเจอน้อยมากนะครับแทบไม่ค่อยเจอเพราะเนื่องจากว่าเขามีพืชที่จะกินมากกว่านั้นส้มเนี่ยเปลือกไม่ได้บางจะมีต่อมน้ำมันอยู่ถ้าไม่ขาดแคลนไม่มีกินจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่มาทำลายและไม่ใช่แค่ส้มครับอย่างมะม่วงผลนี้แมลงวันมาวางไข่ไว้เป็นหนอนแบบที่เห็นในบ้านเราเนี่ยเราก็จะเจออยู่แล้วผลไม้อย่างอื่นๆอีกมากมายแทบจะทุกชนิดเลยก็ว่าได้ที่เปลือกไม่หนานะครับงั้นถ้าส้มหรือผลไม้นั้นมีหนอนแสดงว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงใช่ไหมครับไม่ถึงกับ100%เนาะมันอยู่ที่ระยะที่มันวางไข่ไม่มีสารเคมีช่วงนั้นพอดีแล้วมันมาวางไข่เกษตรกรมาฉีดอีกที10 วันหลังจากนั้นมันวางไข่ไปเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดหนอนด้านในได้เหมือนกันก็ไม่ได้การันตีว่าการมีหนอนข้างในมันคือปลอดภัยแต่จริงๆแล้วการเจอหนอนไม่ได้น่าตกใจจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรจะกลัวมันด้วยคือตัวหนอนเนี่ยมันไม่ได้มีโทษอะไรเป็นเหมือนโปรตีนชนิดหนึ่งทานได้นะครับไม่ได้อันตรายอะไรเพียงแต่ว่าหลังจากที่หนอนตัวนี้มันเข้าทำลายแล้วเนี่ยมันก็จะมีเชื้อราหรือแบคทีเรียเข้าไปทำลายซ้ำเข้าไปอยู่ในบริเวณใกล้เคียงมันทำให้ผลนั้นเน่าซึ่งอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายกับเราทำให้เราท้องเสียมีปัญหาอย่างอื่นได้ก็ระวังตรงนั้นมากกว่าบางคนโทษหนอนจริงๆไม่ใช่นะฮะการเจอหนอนในผลไม้แม้มีโอกาสเกิดได้แต่ก็บ่งชี้ความบกพร่องของผู้เกี่ยวข้องครับถ้าสมมติว่าข้ามมาจนถึงบ้านเราแล้วเจอเนี่ยวิเคราะห์ได้ว่า 1. การจัดการสวนของเกษตรกรเนี่ยไม่ได้มีการควบคุมแมลงวันผลไม้ที่ดีพอการส่งออกโรงคัดบรรจุต่างๆเนี่ยไม่ได้มีมาตรฐานที่จะมีการตรวจสอบควบคุมมันอีกส่วนหนึ่งในแง่ของการนำเข้ามาหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการรับผิดชอบในการตรวจตราส่วนผู้บริโภคถ้าอยากหลีกเลี่ยงก็ต้องเลือกร้านเลือกผลให้ดีกรณีที่เป็นผลไม้ส่งออกมาแล้วมันเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยจริงๆควรจะโทรแจ้งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเช่นกรมวิชาการเกษตรที่เป็นหน่วยกักกันพืชให้เขาได้ทราบว่ามีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะเขาจะได้เข้มงวดในการตรวจตาแบบนี้ต่อไปถ้าใครกินส้มก็ต้องฉีกกลีบดูก่อนไหมครับ จริงๆไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับถ้าสมมติว่าแค่เป็นตัวหนอนเล็กๆฟักไข่ใหม่ๆ 3-4 วันแรกเนี่ยขนาดเล็กกว่าเส้นได้อีกแล้วก็ไม่เกิดการเน่าจริงๆเราทานเข้าไปก็ไม่ได้อันตรายอะไรแต่ว่าถ้ากรณีเราแกะออกมาแล้วบางครั้งบางทีมันมีกลิ่นหรือว่าผิวส้มมันมีลักษณะน่วมบดแล้วบุ๋มแกะออกมาแล้วบริเวณนั้นเนี่ยมันจะมีลักษณะอาจจะพบตัวหนอนได้อย่างนั้นค่อยระวังว่ามันอาจจะมีเชื้อราหรือแบคทีเรียเข้าทำลายซ้ำแล้วดังนั้นสรุปแล้วข้อมูลและคลิปนี้เป็นยังไงครับถ้าจะแชร์ต่อนะควรจะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้อันตรายอย่างนั้นถ้าจะเขียนว่ามันอันตรายควรระวังมันอาจจะเป็นสิ่งที่คลาดเคลื่อนไปเพราะมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้พบเห็นได้บ่อยครั้งนักในผลส้มนะครับระแวดระวังอย่างเข้าใจเพราะบางครั้งอันตรายก็มองเห็นได้ไม่ง่ายนักนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์มีวิจารณญาณก่อนเชื่อมีสติก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์